สวัสดีครับอยู่กับช่างคม Power Sing นะครับก็วันนี้เดี๋ยวพามาชมชุด10นิ้วเดี่ยวแบนพาร์ทนะครับตัวนี้นะครับผมก็กำลังจะประกอบให้ลูกค้าเนาะก็เดี๋ยวมาดูอะไรกันก่อนนะครับก่อนที่จะประกอบเสร็จแล้วก็ไปเทสเสียงกันนะครับผมก็มาดูที่ชุดตู้ก่อนละกันเนาะตู้เป็นตู้10นิ้วแบนพาร์ทของตู้นี้เป็นของช่างรุดศักดิ์นะครับนี่หน้ากาก3-4 ชิ้นนะครับ1 2 3 4เนาะเทาดำแล้วก็ตัวถังดำนะครับผมด้านในทำสีขาวนะครับเนียนๆแบบนี้นะครับผม10นิ้วนะครับผมเนาะแล้วก็เจ้าชุดดอกลำโพงจะเป็นของ Crossfire X 10นิ้วขอบโดนัทแบบนี้แม่เหล็ก2ชั้นตัวนี้156นะครับแม่เหล็ก156 2ชั้น10โอห์ม10นิ้วกำลังขับแม็ก 1,800 วัตต์นะครับที่รองรับแต่ว่า RMS ก็อยู่ที่ประมาณ446ประมาณ400 วัตต์นะครับเนาะในส่วนของกรอกกลางจะเป็นในส่วนของ T Audio 8 โอห์ม80 วัตต์4 ดอกนะครับเสียงแหลมเป็นของ HK 3 นิ้ว40 วัตต์นะครับ2 ดอกนะครับผมมาดูในส่วนชุดกำลังขับกันบ้างเลยนะครับไม่รีรอละตัวนี้ใช้เป็นตัว AS21P นะครับงาน Modify ไม่ใช่ใช่แล้ว AS21P งาน Modify แรงเกณฑ์คันขยายนะครับแบบย้ายวอลลุ่มนะครับผมเนาะแบตเตอรี่จะเป็น 8S30 แอมป์นะครับผมตัวนี้ 8S30 แอมป์เนาะชุดคาราโอเกะ AMP นะครับชุดเพจนะครับพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าไฟ LED พร้อมนะครับปีไมค์ใช้ได้2ตัวนะครับผมสเต็ปอัพ 1,800 วัตต์ใช้ในวงจรแบตเตอรี่นะครับผมเนาะตัวคาปาสีดำนะครับแล้วก็บอร์ดดำนะครับตัวบอร์ดดำแข็งแรงทนทานตั้งไฟไว้ที่14 โวลต์44 โวลต์นั่นเองนะครับผมตัวนี้จ่ายกระแสได้สูงสุด40 แอมป์นะครับตามด้วยสวิตชิ่งไฟบ้าน 3,500 วัตต์นะครับตัวนี้แรงดันที่35 โวลต์นะครับผมเบื้องต้นนะครับแล้วก็ตัวดีเลย์ซอฟต์สตาร์ทตัวนี้160 แอมป์นะครับสวยๆแทงแรงทนแบบนี้เลยเนาะอุปกรณ์นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ช่างจะประกอบเสร็จก็เดี๋ยวมาดูรีวิวเรื่องเสียงแล้วก็การประกอบภายในกันอีกทีนะครับผมเนาะก็เบื้องต้นคลิปนี้น่าจะประมาณขนาดนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆขอตัวไปลุยงานกันก่อนเลยเอาละครับเพื่อนๆก็หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมพามาดูระบบกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างจัดเรียงอุปกรณ์แบบไหนนะครับเนาะโอเคในส่วนของดอกนะครับก็จัดเรียงประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆที่สัญลักษณ์มันไม่ตรงเพราะว่าสติ๊กเกอร์ตูดแม่เหล็กที่โชว์ด้านหน้าเขาติดมาไม่ตรงนะครับผมจำเป็นต้องหมุนหน้าดอกที่มันโชว์นะครับให้มันตรงกลางเนาะสติกเกอร์โลโก้ด้านหน้าดอกก็เลยเป็นแบบนี้นะครับผมไม่มีปัญหาในการใช้งานครับเนาะโอเคในส่วนของแบตเตอรี่เนาะผมก็จัดไว้แบบนี้นี่นะครับจัดไว้แบบนี้เลยก็มีตัวยึดนะครับแข็งแรงทนทานแล้วก็ยึดน็อตด้านในอีกทีนึงนะครับผมเนาะส่วนไฟ2 ระบบก็จะเป็นประมาณขนาดนี้นะครับก็อาจจะไม่สวยแต่ว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับการต่อระบบก็คือต่อไฟ2 ระบบแล้วก็ไฟแบตเตอรี่มันจะผ่านมาเจ้าตัวนี้นะครับอันนี้เป็นดีเลย์160 แอมป์นะครับผมป้องกันไฟกระชากป้องกันสวิตช์พังนะครับป้องกันการดึงกระแสที่รุนแรงระหว่างเปิดนะครับผมอันนี้ป้องกันได้ 100% นะครับผมเนาะใครสนใจก็ตัวละ400นะครับตัวนี้นะเพื่อนๆแล้วก็ไฟก็จะผ่านมาที่นะครับสวิตชิ่ง 3,500 วัตต์35 โวลต์นะครับตัวนี้ครับงานแนะนำเนาะแล้วก็เข้าไปที่สเต็ปอัพนะครับสเต็ปอัพผ่านไปที่อะไรผ่านไปที่สเต็ปอัพก็เข้าไปที่ power เนี่ย power ก็ผมติดไว้ด้านข้างแบบนี้นะครับผมแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็ผ่านไปที่สเต็ปดาวอีกทีนึงนะครับไฟ12 โวลต์ออกจากจุดนี้ไฟ12 โวลต์เนี่ยเพื่อนที่ไฟส่องเนี่ยครับสายดำปุ๊บวิ่งไปแล้วก็ไปสเต็ปดาวลดแรงดันไฟให้เหลือ5 โวลต์นะครับเพื่อจะไปใช้กับLED ที่ปรับแอปได้ตรงนี้นะครับผม
ก็จะเข้าไปหน้าดอกหน้าตู้ฝั่งนู้นนะครับส่วนการเดินสายผมก็เดินไว้ด้านข้างแบบนี้นะใช้กาวร้อนอัดเข้าไปนะครับให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผมอาจจะไม่สวยมากแต่ว่าระบบนี่100%นะครับไล่เป็นระบบเป๊ะๆได้เลยนะครับก็การจัด power พวกสายต่างๆด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับปีไม้สายรัดด้วยเคเบิลไทยดีๆนะครับติดแนบและติดแบบนี้เลยอันนี้รายละเอียดข้างในตู้นะครับผมหน้าดอกสังเกตผมจะไม่ให้อะไรมาบังเยอะนะครับก็มีบังเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ลมมันออกไปฝั่งนู้นได้ดีที่สุดนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆข้างในตู้เนาะหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้ว10นิ้วตัวนี้นะครับระบบนี้ก็ถือว่าจัดได้โอเคสุดแล้วเนาะเพราะว่าอุปกรณ์มันเยอะแต่ละตัวก็ค่อนข้างจะใหญ่นะแบตเตอรี่ก็โคตรใหญ่นะครับสวิตชิ่งก็ใหญ่แรงด้วยนะครับผมก็ทำได้ขนาดนี้ก็ผมในส่วนของผมถือว่าสุดยอดแล้วแหละเนาะฝาหลังไม่ได้โชว์นะครับแต่ด้านหลังเราเป็นแบบนี้นะครับจะมีสักกี่คนที่ทำบลูทูธขายแล้วเปิดเผยขนาดนี้ให้ลูกค้าดูนะครับก็ไม่น่าจะมีเยอะนะส่วนด้านบนจะเป็นเพจแบบนี้นะครับเพื่อนๆเพจไฟ LED อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ฝาปิดวอลลุ่มนะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้เนาะนี่ LED ครับปิดเปิดได้นะครับนี่นะครับยังไม่ได้ใส่นะครับยังไม่ได้ใส่ปิดเนาะโอเคในส่วนของด้านหน้านี่อันนี้เป็นไฟ RGB เปลี่ยนสีตลอดเข้าไปปรับที่แอปได้นะครับเข้าไปปรับที่แอปได้นะครับสวยงามแบบนี้เลยแล้วก็ตรงข้างล่างนี้เดี๋ยวก็ติดตะแกรงอีกทีนึงนะครับดอกเป็นของ4นิ้วT Audio เนาะก็จำที่แจ้งไปนะครับเดี๋ยวเราก็ปิดฝาหน้าแล้วก็ปิดอันนี้กันอีกทีจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวรอประกอบให้จบหมดก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับพร้อมเทสเสียงไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเล่นเลยครับปากกาขึ้นมาจำบันทึกคำจากหัวใจฝากให้อายพอได้อ่านคนสอบหักบ่ผ่านเลยมือบ่เรียบร้อยน้ำตาย่อยใส่น้ำอยู่ทุกเดือนหน้าประมาณ 5,800กลั้นจากความชอกช้ำมาตัดลงมาพอดี
ครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับน้ำเสียงครับก็พอฟังกันไหมครับผมก็สนใจงานนะครับหลังไมค์ได้นะครับที่ไลน์ ID หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับถ้าจะสั่งงานนะครับผมก็สั่งประกอบอยู่ที่ประมาณ 10-15 วันนะครับนะก็ติดต่อช่างคม Powersing ได้เลยนะครับผมทุกระบบจบที่ช่างคม Powersing นะครับขอบคุณมากครับ